โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับ M Cat Channel MNG อีกแล้วนะครับเราเรียกไม่ใช่พี่ช่องติดลิขสิทธิ์ครับขอโทษเอาใหม่วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง M Cat TV อีกแล้ววันนี้ก็จะมาดูเขาเคลียร์กันนะครับเคลียร์เรื่องที่ดินนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงขอใส่เกียร์รถก่อนโอเคไปเสร็จแล้วเราจะตัดไปตอนที่ถึงเลยนี่ครับตอนนี้ก็ล้อมรถเสร็จแล้วนะครับแต่ยังใช้รถยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าแต่รถเสร็จแล้วนะก็เป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยหนูเขาอยู่ตรงนู้นนะครับไปเดี๋ยวไปนะนี่นกเขาไปดูตรงนู้นนะมึงก็เดินไปดูที่หน้าอยู่นะแป๊บเดียวไม่ไปตีนนาดงานไม่มีงานตีนาดหมดแหละงานญี่ปุ่นไปมาตียังนาดตีกองยังไงตีกองยังให้มาเอาลงรักมุดกันไหนให้มาสอบเขตอย่างนี้ก็ถ้าแอมยาวอย่างนี้ถ้ามันก็ไม่จบโอเค50 เมตรเข้าไปได้ไหมอบตเนี่ยเป็นคนรับรู้นี่มันต้องผู้ใหญ่รับรู้ผมไม่ได้หมายว่าให้พี่ขยับเข้าไปเดี๋ยวเขาเล่นเกมแกเลยดิอยู่แล้วเราเป็นทหารคุมเท่านั้นแหละถึงจะได้มาเล่นดับเบิลจับโซนแกเอาปืนไปมันได้ใช่วันเดียวก็จะจบแต่แบบเขาน่าจะไม่ถึงมั้งเขาเข้าหมดไหมครับแป๋วยืนกันไม่เข้าถึงหน้าศาลาเลยไหมเชียงคงขอเล่นเกมมั้งดิพี่ไปตีนั่นแล้วยังไม่ถึงในจุดจ่ายน้ำใช่ไหมจุดที่จ่ายน้ำนะถ้าอย่างนั้นไม่จบครับเพราะว่ามันต้องเป็นจุดตรงนั้นแบบน่าจะมี100 เมตรอะไรเดี๋ยวเสร็จตรงนี้เดี๋ยวลงคุยกับอันนี้เอาทีแล้วนะพี่นนท์ถ้ามันมากไปน้อยไปหรือก็ฝ่ายไหนที่มันเกินสะดวกเราก็คุยกันไอ้ฝ่ายนั้นที่มันน้อยเรามาแบ่งกันผมว่าได้นะถ้าเจ้าของที่โอเคอ่ะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยง่ายด้วยมันอยู่ที่ของที่อยู่ที่ผมคืออยู่ที่ของที่เกิดผมบอกว่าแปลงนี้แต่ผมมาเป็นกลางอยู่แล้วผมไม่ได้เข้าข้างใครผมมาบอกว่าแปลงนี้ฝ่ายกรณี2 คนจะยินยอมหรือเปล่าไม่เข้าหูอีกแปลงนี้น้อยไปไม่เข้าหูอีกก็ไม่รู้เราพูดตามความเราทำตามนี้นะก็ผมถึงบอกเราไม่ว่าเราแต่ว่าเขาคุยกันแล้วมันจะตกลงอันนี้คือให้ผู้อ่านมาดูแล้วก็มาคุยตรงนี้แต่ว่าถ้าคุณไม่พอใจคุณก็ไปดำเนินการกันต่อเราลงนี้แต่ว่าโทษเราไม่ได้เราทำตามกลางๆตรงไอ้ผมเนี่ยคร่าวๆผมบอกได้คร่าวๆแต่ว่าจะให้เป๊ะไม่เป๊ะหรอกไอ้หมดอ้างอิงไงผมบอกว่ามันผิดตั้งแต่จุดแรกนะถ้าเราเหมือนเราก้าวขึ้นบันไดอะนับ1 2 3 4 5ไปไงถ้าก้าวแรกผิดก็ก้าวแรกผิดมันก็ผิดไปตลอดมันจะผิดตั้งแต่นี้ล่วงใบล่วงคันมันก็ล่วงมดเลยคือถ้ามันเป็นหลักเกณฑ์แล้วทั้ง2 ฝ่ายเนี่ยยินดีเลยว่าถ้าจากหลักนี้เนี่ยจะขยื่นไปทางไหนต้องยอมตามนั้นอย่างนั้นกำหนดอย่างนั้นผมมีอีกอย่างหนึ่งบอกเพิ่มเติมนะผมไม่ทั้งรู้แต่อย่างของผมเนี่ยมันไม่ได้คาดเคลื่อนนะตรงนี้มุมมัดตังสอบผมไปก็ได้ถ้าเขามีปัญหาใช่ไหมครับยิ่งไปใหญ่เอาจุดเขาเนี่ยเหมือนผมตัวอย่างนะสมมติยืนยันว่าเอาเสาหลักของพี่ตรงมุมสุดท้ายน่ะเป็นเกณฑ์อย่างนั้นนะแล้วก็วัดจากหลักนั้นเลยเป็นเกณฑ์ไปแล้วของเจ้านี่2 ฝ่ายตกลงไหมถ้าตกลงก็วัดได้ก็มีอยู่นะแต่ว่าต้องตกลงตามเกณฑ์หลักนะไม่ใช่ว่าจริงไม่จริงไม่รู้เอาหลักนี้เป็นเกณฑ์ว่าอย่างนั้นนะมันเป็นข้อที่ว่าอย่างนั้นถึงจะได้เราจะมาหาข้อตกลงกันไม่คือก็ต้องบอกว่าฝ่ายนู้นเราแค่ไหนแค่นั้นมันก็ไม่จบไอ้เองฝั่งนู้นจะมีใช่ไหมตรงนี้ไม่มีจริงแต่แปลงนี้ฝั่งนู้นมันมีครับเพราะนี่เราใช้ทางริมอ่ะจริงๆเกณฑ์ตรงวัดก็ได้ตอนนี้มาหาจุดเนี่ยมันไม่ให้ว่าก็มีมาได้ของตรงมันไม่มันหายก็ยังมีก็คือว่าด้านเดียวกันแต่ว่าด้านหนึ่งมันยังมีอ่ะแล้วคำนั้นมีปัญหาตรงเขาแล้วก็อย่างนั้นไม่สามารถวัดต่อได้ก็อย่างแปลงนั้นเขาเมื่อกี้ดูแล้วก็รับฝ่ายร้านนี้ได้แล้วจะสรุปกันยังไงสรุปยังไงแล้ว
จะอย่างนี้เนี่ย เจ้าของไปเป็นอะไรไปเนี่ยเราไม่มีข้อมูลตรงนั้นไงบางทีสมมติว่าแปลงนี้อาจจะมีแปลงใหญ่แต่ว่าเขาซื้อขายไปแล้วอย่างเราก็ไม่รู้อีกละหรือโอนให้กรรมสิทธิ์ไปแล้วก็ไม่รู้อีกแต่ถ้าเช็คเบื้องต้นอย่างเงี้ยเช็คได้อย่างที่พูดเนี่ยเช็คได้เช็คให้ครบเนื้อที่ดินว่าอยู่ตามเหมือนที่ผมเคยเช็ค แต่ว่าวันนั้นมาเช็คเจ้าเดียว ก็เลยบอกว่ามันไม่ชัดเจนนะว่าหลักนี้จะยืนยันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือเช็คต้องเช็คทั้งสองฝ่าย ถ้าต้องให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ด้วยกันแล้วก็เหมือนกับชี้แนวเขตเนี่ยเขตนี้ของฉันนะเขตชี้แนวของเธอได้อะไรเงี้ยครับถึงจะได้ยินยอมทั้งสองฝ่ายถึงจะได้ เดี๋ยวจะได้ก่อนจะได้ไปดูคอนกรีต ที่ก็ต้องไปกับผมแล้วมาด้วยกันจะไปไหนได้ ก็ไปด้วยกันไง มาด้วยกันแหละมาด้วยกันบ้านดิบสรออยู่นู่น ไม่โอเคก็ปล่อยต่อไป ไม่โอเคครับพี่เขาก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวเขาให้มาสำรวจเดี๋ยวก็นัดวันมาเดี๋ยวก็ลงตัวจริงก็มีแล้ว ตกลงไม่ต้องเอาที่ดินมานะ ไม่ต้องเดี๋ยว ก็ถ้าไม่แต่ว่าต้องแค่นั้นเองยืนยันว่ายินยอมเอาหลักอ้างอิงเป็นหลักก็โอเคก็ทำไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายกัน ใช่แต่ว่าต้องคุยกันได้ทั้งสองฝ่ายอย่างนี้แหละได้ก็เหมือนกับหมู่ตอนแรกก็คือกำลังวัดผู้ช่วยเพชรอ่ะแต่พอคุยตกลงกันได้พอวัดแล้วก็ใกล้เคียง คือว่าเราจะเอาท่อก็ข้ามถนนนั่นเองต่อจากเดินมาข้ามถนนนะมันติด ผู้ย้ายพายุ ตัดสินใจเองไม่ได้เดี๋ยวผมต้องไปปรึกษาเรียนท่านก่อน เพราะว่าลูกน้องเอง กล้องอาจจะจำไม่ได้ ตอนนั้นผมไป ใช้ไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่ค่อยว่างเยอะ ไม่น่าจะเห็น เพราะว่าตอนนี้ก็ไปจ่ายน้ำ2 คนเลยอะ ไม่เห็นว่าเสียดายเนาะโอเคเฮ้ยมาแล้วมาเดี๋ยวโอ้เราไปดูกันครับจังหวะนี้จะเป็นยังไงครับโอ้จังหวะนี้เอาเร็วครับเป็นลมครับเป็นลมเอ้ยดึงดูดครับดึงดูดผมครับโอ้ไปลูกตอนนี้ครับไปว้าวโอ้ดูดิท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นยังคุณเห็นยังโคตรแรงเลยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรอยอารยธรรมกันนะครับนี่ก็โอ้ยเมื่อกี้ขาผมกับรอยเลยนะอันนี้ผมว่าจริงดูเป็นรอยอะไรโอ้โหดูดิแม่งที่ฝุ่นหายเลยดูดิแล้วโคตรสะอาดเลยตรงนี้น่ะดูดิครับนี่ดูดิเนี่ยโอ้โหโคตรเสียวหัวใจโอ้โหเยอะหัวใจวายหมดเลยเมื่อกี้ผมไม่คิดว่าจะเกิดอะไรอย่างนี้นะโอเคครับคลิปนี้กดแชร์กันเยอะนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็ได้หลายประสบการณ์ครับที่จริงตอนแรกผมเห็นมาอยู่ตรงต้นตาลนู่นแล้วเห็นไหมเอ้ยอย่าลบกับคนโอเคครับอยากให้มีอีกนะจะได้เห็นเป็นขวัญตาเมืองไทยทอร์นาโดแบบว่าก็รุนแรงหน่อยนะเพราะว่าผมเห็นใต้ข้างล่างมันอะแบบว่าหมุนเลยนะดูดเข้ามาเลยโอ้โหนี่ผมไม่พอใจหมดเลยโอ้เดี๋ยวแต่ผมเห็นตั้งแต่ตรงต้นตาลแล้วนะมันมาโคตรเร็วเลยนะโอ้ดูต้นมันดีมากเลยเยอะครับคลิปนี้มีคำหยาบคายก็ขออภัยนะครับตรงไหนผมพูดจาไม่ค่อยได้พูดก็ขออภัยครับฟังเสียงเขาด่ากันนะเข้าใจผิดกันนิดหน่อยทางที่ดินแปลงอะนะโอเคไปทีนี้เขาจบไปแค่นี้นะบ๊ายบาย